วัสดีทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Arada Channel ครับแล้ว Arada พากินวันนี้นะครับเราก็จะมากินตำป่านะครับเป็นตำป่าทะเลเนาะก็จะมีหมึกมีกุ้งมีหมูยอด้วยนะครับก็นั่นแหละตามนั้นเลยแล้วก็มีอะไรอีกมีผักดองไหมมีผักดองมีผักลวกนะครับตามที่แม่ค้าใส่มาเลยแล้วก็ผักที่กินกับอันนี้นะครับก็จะมีผักสลัดนะครับมีผักกาดขาวแล้วก็มีผักบุ้งที่แม่ค้าถามแม่ค้าแถมมานะครับก็มาเรามากินกันเลยดีกว่าครับกินยากแท้พวกคอยถนัดปานใดพี่น้องมันเคี้ยงอยู่จักหน้อยอยู่แต่ก็อยากได้มุมสวยๆเนาะนี่ทุกคนข้าวปุ้นแบบที่เราใส่มือแล้วปลาหมึกสดครับกุ้งก็ใส่อะก็ไม่เห็นกุ้งตัวบักไงใส่ทอเหนียวโป่งพอดีกินใส่จำปากับใส่เนตแหละพี่น้องผักบุ้งกับเหี่ยวคุณบะแซนน้ำสะใดติปลาตะเส้นข้าวปุ่นบ่มีบ่ค่อยมีเส้นบางฮูผักกาดอ่อนเป็นคนมากินบักเขือเทศมาครับบักเขือเทศเปล่าๆจำใส่เกลือกินก็ได้มากินผักน้ำกระหล่ำลวกกวางตุ้งลวกนี่สิแซ่บมาก็ได้มันไม่ผักกระหล่ำกินกับกุ้งสดครับพี่น้องหวานปลาหมึกกระสด
คิดว่าข่อยสิโมมเบิดบ่เริ่มเผ็ดละขนาดสั่งแม่ค้าว่าเอาบ่เผ็ดเด้นกินเผ็ดบ่ได้หมูก็เปาเห็นหยังนี่เด็กกระหล่ำคือมีวะน่าจะใส่รางวัลน้ำแม่ขาแทนเลยนอกจากก็ส้มเจ้าคิดว่าใครจะกินเบิร์ดบ่กินแบบนี้ดีกว่าอร่อยอุ้ยแซ่บอยู่ข่อยก็สิกินเป็นตายาดแบบกินตะกะครับแซ่บแต่อิ่มละกินบ่เบิร์ดดอกบ่เบิร์ดอืม
เอางี้ดีกว่าถ้าใครนะครับอยากให้ด้าแบบว่ากินอะไรลงเขาจะบอกอย่างเอาบอกภาษาอีสานเนาะคันผู้ใดอยากให้ด้าแบบถ่ายคลิปกินอีหยังสิคอมเมนต์บอกได้เด้อเดี๋ยวสิเฮ็ดตามคำขออยากให้กินนู่นอยากให้กินนี่ให้เบิ้งแน่ให้นั่นกินให้เบิ้งแน่กินอันนั้นให้เบิ้งแน่สิเม่นมาได้บอกมาได้สิจัดให้อุ้ยขอโทษเข้าใจก็คือสิบ่ไหวแล้วล่ะเอาละพอละคำสุดท้ายอยากกินโคกอ่ะไม่ได้ซื้อมาเผ็ดอุ้ยอยากกินอ่ะไม่แล้วเอาละพอปล่อยเลยอันนี้ครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกด Subscribe ช่องให้ผมด้วยนะครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วไว้คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าได้จะกินอะไรก็เหมือนเดิมนะถ้าใครอยากให้ได้กินอะไรเนี่ยคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวจัดให้โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย